เรามักจะมีสักวันใน1 เดือนที่เป็นวัน Big Cleaning Day โอเคเริ่มกันเลยแต่นี่เป็น Big Cleaning ทั้งทีต้องทำความสะอาดแบบใหญ่เบาะพรมโซฟาต้องเอาให้หมดและนี่เลยตัวช่วยของเราไอเทมที่ไม่จำเป็นต้องถอดทั้งเบาะหรือเอาพรมทั้งผืนไปส่งซักเริ่มจากสเปรย์น้ำลงไปก่อนแล้วก็ใช้หัวแปรงขัดอัตโนมัติเสร็จแล้วก็ดูดขึ้นมาเพื่อทิ้งแล้วทำให้เขาแห้งจริงๆเลือกใช้ส่วนหัวแปรงให้เหมาะกับพื้นที่ที่ต้องการความสะอาดได้นะเขามีมาให้ตั้ง4 หัวแต่เราว่าหัวนี้น่าจะได้ใช้บ่อยสุดเพราะว่ามันช่วยทุ่นแรงได้ดีมากๆถังน้ำก็แยกน้ำสะอาดกับน้ำสกปรกชัดเจนน้ำไม่ปนกันด้วยนะเสร็จแล้วยังไม่ทันเหนื่อยเลยมีเวลาพักชิลๆต่ออีกตั้งเยอะ Big Cleaning แบบใหม่ที่ Hoover ช่วยยกระดับการทำความสะอาดบ้านไม่ต้องออกแรงทำแถมรับประกันให้อีก2 ปี